สวัสดีค่ะพบกับคุณหน้าชาแนลอีกครั้งหนึงนะคะวันนี้นะคะเราจะมานั่งอยู่ที่สาขาพัทยาใต้ค่ะนะคะวันนี้นะคะขออนุญาตที่จะแนะนำตัวสุขภาพที่ดีที่สุดสำหรับบริษัทของเรานะคะที่ผ่านมานะคะไม่ทราบว่าเพื่อนๆนะคะได้ดูโฆษณาที่ติ๊กเจ็ดสมุนไพรนะคะที่ติ๊กครับอย่างเงี้ยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดตอกย้ำในส่วนของตัว Elite Health นะคะอย่างตัว Elite Health เนี่ยค่ะจุดเด่นก็คือเป็นตัวที่ครอบคลุมทั้งหมดในส่วนของการเหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลสูงเริ่มต้นอยู่ที่20 ล้านนะคะสูงสุดคือ100 ล้านเลยก็จะมี4แผนให้เลือกนะคะทำได้ตั้งแต่อายุ18 ปีเดี๋ยวนี้นะคะจนทำได้จนถึงอายุ80 ปีด้วยกันเลยส่วนใหญ่แล้วสุขภาพสมัยก่อนนะคะเขาก็จะมีแยกค่าใช้จ่ายค่าห้องซึ่งบางทีค่าห้องไม่พอแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลที่เราต้องจ่ายส่วนเกินการพบแพทย์อย่างเงี้ยค่ะวันนี้เราก็เลยมีแบบเหมาจ่ายที่แบบง่ายแล้วก็ดีมากถามว่าราคาแพงไหมราคาจับต้องได้ค่ะและที่สำคัญนะคะการทำสุขภาพเหมาจ่ายแบบนี้นะคะเป็น20 ล้านถึง100 ล้านนะคะที่สำคัญตรงนี้นะคะฟังดีๆนะคุณเพื่อนสามารถผ่อนเป็นรายเดือนได้ด้วยให้หักผ่านบัญชีธนาคารคนที่รักสุขภาพแล้วตื่นขึ้นมากังวลนู่นนี่นั่นแต่ไม่มีเงินก้อนวันนี้เราสามารถหักผ่านบัญชีธนาคารทำเหมือนเงินออมแต่ละเดือนได้เลยนะคะที่สำคัญนะคะตัว Elite Health ตรงเนี้ยคนที่กังวลว่าสุขภาพมันจะคลอดบุตรได้ไหมตัว Elite Health ตัวนี้นะคะสามารถคลอดบุตรแล้วก็เบิกค่าคลอดบุตรได้ค่ะถ้าคลอดธรรมชาตินะคะอยู่ที่ 90,000 แต่ถ้าคลอดแบบผ่านะคะอยู่ที่ 150,000 แล้วในระหว่างปีเนี่ยมี OPD ให้ด้วยนะคะมี OPD ให้ครั้งละ5,000 บาทสูงสุด20 ครั้งต่อปีนะคะมีการฉีดวัคซีนด้วยฉีดวัคซีนมีทำฟันทำตาโอ้ยเลิศนะบอกเลยว่า Elite Health ตัวนี้นะคะตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังวางแผนอยากดูเรื่องสุขภาพการคลอดบุตรนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคือมันฟรีกับทุกอย่างคือไม่ต้องจ่ายส่วนต่างอะไรเลยค่ะถ้าคุณได้ซื้อแผนที่ถูกต้องแล้วก็ตามที่เขาระบุไว้เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก่อนที่เราจะทำนะคะจะมีเจ้าหน้าที่จะมีทูน่านี่แหละค่ะเข้าไปให้ความรู้เข้าไปให้แบบผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องเป็นประโยชน์สูงสุดก่อนนะคะเป็นไปได้นะคะถ้ายังไงค่ะเพื่อนๆหรือคนที่สนใจนะคะ FC ที่สนใจนะคะช่วยแอดมาก็ได้ค่ะหรือว่าคุยหลังไมค์ได้นะคะเดี๋ยวเราจะส่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงไปหาถ้าวันหนึ่งคุณไม่ได้ไปเนาะก็จะให้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญนี่แหละเข้าไปคุยแนะนำก่อนที่เราจะทำให้เราเข้าใจและมั่นใจก่อนนะคะวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่เสียสละเวลามาดูทูน่าในการที่จะแนะนำตัวElite Healthนะคะแล้วคราวหน้าเราจะมาแนะนำสินค้าอื่นๆหรือว่าเป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ให้ประโยชน์สูงสุดกับลูกค้าวันนี้นะคะขอลาไปนะคะสวัสดีค่ะ